Hi guys, welcome back to my channel Thai Food Life in USA สวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆทุกคนเจอกันใหม่อีกแล้วนะคะช่อง Thai Food อาหารไทย Life in the USA ซึ่งวันนี้พี่ติ๋มอยากจะชวนน้องๆมาทำpork stew นะคะ spicy pork stew ที่เราจะใช้สูตรของเครื่องผสมเราจะเป็นของเกาหลีนะคะซึ่งง่ายมากค่ะเครื่องผสมก็ไม่มีอะไรเยอะแล้วก็เราต้องการแค่มันแล้วก็หอมแล้วก็หมูแค่นั้นนะคะซึ่งน้องๆสามารถใช้เนื้อหรือไก่ทำได้นะคะอันนี้มันจะเป็นสไปซี่นะคะแต่พี่ติ๋มจะทำประมาณปานกลางนะคะเพราะว่าคุณสามีนางกินด้วยไม่ได้ค่ะมาค่ะน้องๆมาดูกันเลยค่ะว่ามีส่วนผสมอะไรกันบ้างค่ะมาค่ะส่วนผสมเราก็มีนี่เลยค่ะหอมหัวใหญ่นะคะใส่ลงไปค่ะแล้วก็ใส่มันซึ่งที่จริงถ้าอยากจะใส่มะเขือเทศลงไปด้วยก็ได้นะคะน้องๆค่ะแต่พี่ติ๋มไม่ชอบค่ะอันนี้เราจะมาทำหมูตุ๋นสูตรของแม่นะคะซึ่งส่วนผสมเราก็มีแค่นี้ค่ะซึ่งเราจะใช้นะคะเราจะไม่ใช้แนะนำนะคะว่าน้องๆสามารถเพิ่มแครอทหรือมะเขือเทศได้นะคะแต่พี่ติ๋มไม่ชอบเราก็เลยจะแค่ใช้2อย่างนี้ซึ่งคุณสามีนางขอให้ใส่แค่2อย่างนะคะแล้วก็เราจะใส่น้ำแล้วเอาไปต้มอันนี้เป็นสูตรของคุณแม่นะคะแต่ส่วนพวกพริกอะไรเนี่ยเราจะช้าของเกาหลีนะคะเพราะว่าสาเหตุที่เราช้าของเกาหลีคือว่ามันเก็บไว้ได้นานด้วยค่ะและอีกอย่างคุณสามีของคนไทยบางทีเขาใส่ส่วนผสมเยอะๆและคุณสามีนางทานไม่ได้ค่ะเราก็เลยต้องใช้ของโคเรียนแทนนะคะซึ่งรสชาติออกมาก็อร่อยถึงใจเหมือนของคนไทยเลยค่ะมาค่ะเดี๋ยวพี่ติ๋มไปใส่น้ำก็ใส่น้ำประมาณครึ่งนึงนะคะจะได้ท่วมหมูแล้วก็จะต้มให้น้ำเดือดซะก่อนนะคะถึงค่อยใส่หมูลงไปค่ะมานะคะตอนนี้เราใช้หมูเป็นหมูสันเนื้อนะคะซึ่งเป็นของโปรดพี่ติ๋มเลยค่ะมันจะมีมันหน่อยๆแล้วมีกระดูกด้วยและเวลาต้มเปื่อยโอ้โหแซ่บค่ะมาค่ะเรามาทำน้ำพริกกันค่ะมาค่ะส่วนผสมเราก็มีอยู่แค่นี้นะคะนี่เหลือแป๊บหนึ่งค่ะซอยซอสมาค่ะอันนี้ก็เป็นพริกป่นเกาหลีนะคะจะได้เผ็ดๆอันนี้ก็ฮัตชิลี่เพรสนะคะของเกาหลีอันนี้ก็ซอยบีนเพรสนะคะติ๋มจะใช้อย่างละ1 ช้อนโต๊ะนะคะอันนี้ประมาณ2 ช้อนโต๊ะนะคะส่วนรสชาติหลังจากเราเทเข้าลงไปในหม้อแล้วก็ทานชิมดูนะคะว่าขาดเหลืออะไรบ้างคือรสชาตินี้ทำตามใจชอบได้เลยนะคะว่าชอบรสแบบไหนค่ะซึ่งของพี่ติ๋มก็บอกว่าเราทำเผ็ดไม่ได้ก็คงจะทำเผ็ดได้แค่นี้เพราะนางกินไม่ได้ค่ะนี่ค่ะเรารอจนเอาหมูลงไปก่อนนะคะแล้วเราถึงค่อยใส่น้ำพริกตามลงไปค่ะเป็นไงคะสูตรนี้ง่ายไหมคะไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยค่ะง่ายมาก
ซึ่งตอนนี้เราจะตั้งไฟประมาณมีเดียมฮีทนะคะ แล้วก็รอให้มันสุกแล้วค่อยมาอีกสัก10 นาทีเข้ามาเปิดดูหรือประมาณสักพี่ติ๋มจะต้มประมาณสัก1 ชั่วโมงนะคะ A few moments later. มาค่ะเอามาทำหน้ากันค่ะเป็นไงคะน้องๆน่าทานไหมคะง่ายมากค่ะซึ่งถ้าแนะนำเนื้อเนี่ยจะอร่อยมากนะคะแต่คุณสามีวันนี้นางขอโพกค่ะขอหมูนี่เลยค่ะน้องๆครับนี่เลยค่ะเป็นไงคะเสร็จแล้วค่ะน่าทานไหมคะบอกเลยค่ะว่ารสชาติเผ็ดปานกลางกำลังพอดีค่ะเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีค่ะไม่เผ็ดมากค่ะซึ่งอร่อยน่าทานมากค่ะ